รมธนารักษ์ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจบอกว่าเหรียญ10 บาทที่เราใช้กันอยู่ในประเทศเนี่ยมันหายออกจากระบบจำนวนมากมันไม่ได้หมุนเวียนในการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศนะฮะอย่างที่มันควรจะเป็นถูกต้องนะครับแต่มันหายไปไหนล่ะครับคุณผู้ชมหลายคนก็ได้คำตอบนะมีคอมเมนต์เวลาข่าวนี้ออกมาก็บอกเฮ้ยก็ไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านไงสปป.ลาวไงรวมถึงกัมพูชากรมธนารักษ์ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจบอกว่าเหรียญ10 บาทที่เราใช้กันอยู่ในประเทศเนี่ยมันหายออกจากระบบจำนวนมากมันไม่ได้หมุนเวียนในการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศนะฮะอย่างที่มันควรจะเป็นถูกต้องไหมครับแต่มันหายไปไหนล่ะครับคุณผู้ชมหลายคนก็ได้คำตอบนะมีคอมเมนต์เวลาข่าวนี้ออกมาก็บอกเฮ้ยก็ไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านไงสปป.ลาวไงรวมถึงกัมพูชาทำให้กรมธนารักษ์นะฮะต้องเร่งผลิตเหรียญ10รุ่นใหม่เข้ามาทดแทนส่วนที่ขาดหายไปอย่างต่อเนื่องอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เหรียญ10หายไปนะครับก็เพราะว่าไอ้ตู้หยอดเหรียญต่างๆทั้งตู้กดน้ำเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญในประเทศเหล่านั้นสามารถหยอดเหรียญ10 บาทของไทยเนี่ยมันได้พอดีเลยทำให้ความต้องการเหรียญไทยไปใช้งานจริงในประจำวันเนี่ยมันสูงขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านตอนแรกเห็นข่าวนี้ก็ผ่านๆนะอาจารย์ด้วยความเคารพแล้วก็ผ่านๆไม่เท่าไหร่หรอกแต่พอมาเจอคอมเมนต์เสร็จว่าเฮ้ยคอมเมนต์กันอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยมันอยู่ที่กัมพูชาภาครัฐไม่รู้หรือไงมันจริงไหมครับเหรียญ10ของเราไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านขนาดนั้นจริงหรือเปล่าอาจารย์พอมีข้อมูลไหมครับนักเศรษฐศาสตร์ค่ะเริ่มต้นก็ต้องบอกว่าทางประเทศลาวเนี่ยปกติเขาใช้เงินไทยในการซื้อขายแลกเปลี่ยนอยู่แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเงินกีบเนี่ยมันไม่มีค่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการซื้อขายแลกเปลี่ยนเขาก็ใช้เงินไทยเงินบาทแล้วคราวนี้เงิน10เนี่ยมันที่มันเป็นประเด็นก็เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้คุณทินพูดมาก็คือว่าไอตัวสีเงินทองที่อยู่ตรงกลางของเหรียญ10วงในที่เป็นสีทองใช่มันทำจากอลูมิเนียมบรอนซ์ซึ่งตรงเนี้ยพอมันเอามาแปรสภาพเอามาหลอมใหม่เนี่ยก็สามารถทำเป็นเครื่องประดับขึ้นมาได้ก็หมายความว่ามูลค่าที่เขาจะได้มาจากเงิน10ของเราเนี่ยโอเคเวลาเขาเอาไปก็อาจจะเวลาแลกเหรียญเก็บไปหรือจ่ายให้แม่ค้า12 บาทแล้วเขาก็ได้เงินเหรียญ10ไปแต่เวลาเอาไปถึงประเทศลาวไปถึงประเทศกัมพูชาถ้าเอาไปหลอมแล้วเนี่ยมูลค่าของสินค้าที่ได้แปลออกมาเนี่ยมันมีมูลค่าสูงกว่าเงินที่เขาจ่ายไปเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะซึ่งประเด็นนี้ทางรัฐบาลไทยถ้าจะบอกว่าปัญหาอย่างนี้เราก็ต้องแก้โดยการที่โรงกษาปณ์ก็ต้องพิมพ์ก็ต้องทำเหรียญ10เพิ่มขึ้นซึ่งตรงนี้ก็คงไม่ใช่วิธีการแก้ที่ถูกจุดวิธีการแก้ที่ถูกจุดก็คือว่าแทนที่เราจะเอาตรงนั้นเป็นเหรียญ10เราก็เปลี่ยนมันเป็นเหรียญ500 บาทซะให้มันตรงกับมูลค่าที่มันควรจะเป็นหรือไม่ก็เหรียญพันไปเลยเหรียญ500 บาทเหรียญบาทไปถึงขั้นนั้นเลยจาก10โดดไปเหรียญ500 บาทเลยเพราะปกติเวลาเขาเอาไปแปลเป็นมูลค่าใช่ไหมคะไปทำเป็นเครื่องประดับมันมีมูลค่าขนาดนั้นมันมีมูลค่าสูงคืออย่างน้อยมันก็ไม่ใช่10 บาทใช่ไหมคะแต่คราวนี้เมื่อเรารู้ปัญหาตรงจุดนี้แล้ววิธีการแก้ง่ายที่สุดก็คือเอาให้มูลค่ามันสูงขึ้นนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะมาแลกอะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เงินที่มากขึ้นใช่ไหมคะได้สัดส่วนเท่ามันก็จะไม่ใช่ให้แบบแบบประเทศไทยก็ต้องแบบพิมพ์เหรียญเพิ่มขึ้นอันนี้แสดงว่าเราเสียเปรียบเลยถ้าอย่างใช่อันนี้คือหมายถึงว่าเราต้องเสียกระบวนการผลิตมันก็มีต้นทุนการผลิตเราก็ต้องไปเอาแร่อลูมิเนียมบอนซ์โน่นนี่นั่นที่มาทำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าตรงนี้เหมือนเงินของเราเนี่ยหรือมูลค่าของสินค้าแร่ของเราเนี่ยมันออกไปที่สปป.ลาวแล้วก็ไปที่ประเทศกัมพูชาโดยที่เราเนี่ยของมันหายไปเลยแต่เราได้กลับมาแค่10 บาทคูณแค่ตัวเลขที่มันน้อยมากๆอันนี้คือวิธีการแก้แต่คราวนี้ถามว่าในกรณีของประเทศไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าต่อไปมันก็จะเป็นสังคมไร้เงินสดแล้วแบบนี้ก็ไม่ต้องใช้เหรียญ10แล้วก็ได้อันนี้ก็จะมีเสียง cashless society ใช่นะคะเขาก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาแต่ก็ต้องบอกว่าในประเทศในต่างประเทศเนี่ยเช่นในกรณีของสวีเดนในกรณีของเดนมาร์กเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยเขาเป็นสังคมไร้เงินสด 90% เนี่ยแต่ว่าตอนนี้เขาพยายามที่จะกลับมาสู่เงินสดเพราะว่าอะไรเพราะเขาบอกว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดไซเบอร์แอทแทกก็คือการโจมตีด้วยทางไซเบอร์ซึ่งเวลามันเกิดสงครามขึ้นมาหรือเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าทางร้านค้าจะต้องสำรองเงินสดไว้ธนาคารกลางเนี่ยค่ะจะกำหนดเลยเพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็มองว่ากรณีของประเทศไทยก็เช่นเดียวกันเราอาจจะพยายามที่จะเป็นสังคมไร้เงินสดแต่จริงๆแล้วมันจะมีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้เงินสดอยู่และวิธีการที่เราจะแก้ถ้าเป็นเหรียญ10เนี่ยเราก็เพิ่มมูลค่ามันซะค่ะเพราะฉะนั้นไปดูคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะฮะที่เขาบอกว่ารัฐบาลไม่รู้เหรอว่าเหรียญ10ไปไหนมันไปหนีมาตั้งนานแล้วอาจารย์ทรงฤทธิ์จริงเท็จผมไม่แน่ใจนะฮะแต่เขาเขียนอย่างนี้นี่เขมรเอาไปทุบเนี่ยทำเครื่องประดับแยกขายราคาถูกกว่าไปซื้อแร่มาผลิตนะครับขอบคุณทีมงานฮะตัวหนังสือมันเล็กมากแต่ว่าผมพยายามนะเบิ้งอยู่เบิ้งบ่เห็นเด้อเนี่ย
เนี่ยเขมรเอาไปทำรูปพรรณทำมานานแล้วอย่างนี้หรือเขมรเอาไปอะไรเนี่ยต่อแกนกลางออกครับทำไมรัฐบาลอะไรนะตาบอดตลอดอุ้ย อาจารย์มันจริงไหมฮะอาจารย์ทรงฤทธิ์ มันเป็นไปตามมูลค่าที่มันเปลี่ยนไป ฮะ คุณเทียน ครับ คือเราใช้เหรียญดีไซน์นี้ก่อนคนอื่นในโลกนะ อ่าฮะ ตอนเราออกมาแรกๆเนี่ยยุโรปยังไม่ได้มีฮะยุโรปก็สไตล์นี้เลยเขาเรียก ใช่ ว่า ใช่มันจะ เขาเรียกว่าเหรียญ1 ยูโร ยูโรใช่ยูโรจะเป็น จำได้ไหม จะเป็นกลางๆ ยุโรปเขาบอกว่าขอให้ไทยยกเลิกได้ไหม เพราะเราแค่ 10 บาทอะ อืม ของเขามันยูโรหนึ่งตอนนั้นมัน 50 60 ใช่ไหมเขาบอกว่าให้ไทยยกเลิกได้ไหมเพราะของไอเนี่ยมันแพงกว่า แต่ก็คือว่าคือถ้าเราพกเหรียญ10เราไปเนี่ยเราไปใช้ที่ยุโรปได้เลยในสมัยนั้นนะครับ แต่ทุกวันนี้อย่าลืมนะฮะว่าแร่มันแพงขึ้น อือฮึ ตามทองคำ อือฮึ ทองคำขึ้นก็จะฉุดเงินทองแดงทองเหลืองอะไรพวก ตาม นี้ ขึ้ ขึ้ น น ไป ไปเรื่อยนะฮะหรือแม้กระทั่งผมเทียบอย่างนี้ก็ได้ ครับ อ่ะสมัยก่อนน่ะใครมีแอร์บ้านเก่าๆอยากให้รื้อเสียค่ารื้อได้วยซ้ำนะ แต่ทุกวันนี้คุณทินรู้ไหมว่าเขาไปขอซื้อไม่คิดค่ารื้อ เพราะ ข้างในมันมีแร่ธาตุเต็ม นี่เอาไปใช้ต่อได้ ใช่ไปดึงส่วนนั้นส่วนนี้ออกนะครับมันสามารถที่เอาไปหลอม หรือแม้กระทั่งไอ้พวกชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์เก่าๆไอ้พวกฮาร์ดดิสอะไรพวกเนี้ยมันจะมีส่วนของทองอยู่นะครับมันก็เป็นไปตามตลาดใช่ไหมครับทองคำทุกวันนี้บาทละเท่าไหร่นะ7-8 หมื่น เนี่ยผมกำลังจะเช็คอยู่พอดีเลยว่าทองวันนี้เท่าไหร่ล่ะตอนแรกเพราะตอนแรกมันลงมาใช่ไหมฮะมันขึ้น70,000 กว่าแล้วลงมา60,000กลางๆแล้วก็ลงมาอีกแล้วพอล่าสุดนี่ ใช่ อิหร่านโดนอีก ใช่ ทรัมป์ก็บอกว่าจะโจมตีจนกว่าเขาพอใจอ่ะเอ้าตกลงสันติภาพมันไม่มีจริง ท้องก็ขึ้นมาอีกน้ำมันก็ขึ้นมาอีกอ่ะ อ่า เชิญฮะอาจารย์ ผมเห็นคนหนึ่งเขารับซื้อไอ้โทรศัพท์เก่า พวกมือถือรุ่นเก่าๆเนี่ยโละๆเนี่ยเดิมก็คือช่างกิโลขาย อืม ทุกวันนี้เขาบอกว่าเขามีอยู่ประมาณ 5 ล้านชิ้น 5 ล้านชิ้นเนี่ยเขาจะประมูลขาย 50 ล้านบาท อืม คิดดูนะฮะ เพราะว่าข้างในมันมีทอง มัน ค ทองำเพราะทองคำมันขึ้น ครับ มันก็จะดึงพวกแร่ธาตุอย่างอื่นขึ้น ขึ้นตามไปด้วย นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะมีแร่เอิร์ธมีอะไรอยู่ข้างใน ครับ การสะสมพวกนี้มันคือเงินก้อนใหญ่นะครับ ส่วนเหรียญ10เนี่ยแน่นอนว่าในลาวสมัยก่อน คือลาวไม่เคยใช้เหรียญนะครับไม่เคยใช้เหรียญเพราะว่าโทรศัพท์ระบบของเขาเนี่ยมันคืออนาล็อก นะครับแล้วไม่มีตู้โทรศัพท์ แต่พอใช้โทรศัพท์เนี่ยเขาเป็นดิจิทัลเลยนะฮะมันก็เลยต้องใช้ปุ่มใช้การ์ดใช้อะไรเนี่ยก่อนนะเขาใช้ 3G ก่อนเรานะที่ลาวกัมพูชาด้วยกัมพูชาเนี่ยใช้มือถือแบบดาวเทียมตั้งแต่ปี 1991 ครับ นะฮะพอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บแต่ทำไมเหรียญมันสมัยก่อนไม่มีใครสนใจ เพราะเอาไปมันก็ไม่รู้จะใช้ตรงไหน คนลาวไม่รับเหรียญด้วยนะฮะเวลาเขาไม่รู้จะไปใช้ยังไงนะครับเขาเป็นธนบัตร ครับ กัมพูชาเช่นเดียวกัน ครับ ยิ่งกัมพูชาเนี่ยใช้เงินได้ทุกสกุล ฝากเงินได้ทุกสกุลไปดูเลยฮะที่ประเทศเหล่านี้นะฮะสามารถที่จะฝากเงินสกุลอื่น ๆได้ ครับ นะฮะทั้งลาวทั้งกัมพูชานี่แห ครั ละ บ พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บไอ้เหรียญพวกเนี้ยในอดีตไม่สำคัญ ครับ แต่มันสำคัญก็คือว่าอย่าลืมว่าคอสที่เราผลิตตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันราคามันต่ำเตี้ยมาก แต่ตอนนี้มันขนาดนี้ ก็เอาไป 10 บาทแล้วแค่ไปแยกธาตุแล้วหลอมมันแล้วแยกมันออกมันก็กำไรเหลือเฟือแหละ ตอนนี้เราก็เสียเปรียบ ถ้าในมุมของเศรษฐศาสตร์ มุมของเศรษฐกิจนี่คือเราเสียเยอะเลยนะ เสียเยอะสิครับก็เพราะว่าไอ้เหรียญที่เราใช้เนี่ยถ้ามันหายไปจากระบบอะ ฮะ คือแร่ธาตุที่เราคือถ้าเราเทียบในอัตราปัจจุบันเราขาดทุนนะ ฮะ ฮะ นะฮะพอเราขาดทุนเสร็จปุ๊บมันก็เลยทำให้ถ้าเราจะปั๊มออกมาใหม่ ฮะ แล้วเชื่อเหรือว่ามันจะไม่หายออกไปอีก ก็เดี๋ยวก็หายไป เดี๋ยวก็ไปอยู่ที่ ใช่ ประเทศข้าง ยกเว้นจะเปลี่ยนเป็นระบบเหรียญพลาสติก แล้วอย่างนั้นน่ะ ๆเออ คุ้ม น่าสนใจนะเป็นพลาสติก นะครับ เป็นไปได้หรือเปล่าไม่ อ แน่ ย่าง ใจ อาจารย์ชิตตะวันพูดก็คือให้อยากได้ราคาแพงก็เหรียญพวกนี้ให้มันเป็นเหรียญหายากไปเลย ก็ นะฮะ อ๋อ ใช่ไหมทุกวันนี้ก็รูดบัตรอยู่แล้วนะฮะ ถูกครับ มันมาทดแทนอยู่แล้ว แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องไปเพิ่มคอสในการผลิตเหรียญ จริงครับพอบอกว่าก็จะให้มันเป็นเหรียญหายากไปเลย ก็เลยขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะคุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับมูลค่าเหรียญ10 บาทในตลาดนักสะสมนะคุณผู้ชมเหรียญ10 เริ่มใช้ครั้งแรกในปี 2531 นะครับแต่รุ่นที่นักสะสมตามหาคือรุ่นปี 2533 นี่ฮะ 2533 ตรงนี้ ซึ่งเขาบอกว่าผลิตออกมาเพียง
100 เหรียญเท่านั้นนะครับปี 2533 เนี่ย 100 เหรียญเท่านั้น ว่ากันว่านะครับตอนนี้มูลค่าเนี่ยเขาประมูลกันนะหลักล้านบาทแล้วนะครับเหรียญหนึ่งเนี่ยประมาณล้านบาทแล้วนะฮะที่เขาประมูลกันเพราะมันมีจำนวนจำกัดมีแค่100 เหรียญซึ่ง100 เหรียญเนี่ยเข้าใจว่ามีบางส่วนไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับเพราะเหมือนออกไปโชว์เคสที่ประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นในประเทศไทยเองจริงๆอาจจะมีประมาณสัก40 หรือ 50 เหรียญอะไรประมาณนี้ถ้าอยู่ประเทศไทยนะครับแล้วมีความคิดมีแนวคิดว่าจะเอาออกมาประมูลด้วยซ้ำเนี่ยฮะเหรียญ10หายากปี 2533 เอาละคุณผู้ชมฟังตรงนี้ดูนะฮะก็อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องนั่งปั๊มผลิตเหรียญ10ใหม่ถ้ามันหาออกจากระบบก็หาวิธีการในการดูแลตัวนี้เพราะไม่งั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายในการปั๊มอาจจะแพงกว่ามูลค่าของเหรียญซะด้วยซ้ำใช่ไหมฮะอย่างที่อาจารย์ชิตวัฒน์พูดไป ถ้าจะลักลอบเนี่ยตรวจง่ายเพราะมันเป็นโลหะนะครับก็วิธีก็คือทุกด่านเนี่ยมีเอ็กซเรย์อยู่แล้ว แหมอาจารย์ จริง แหม ยกเว้นทำเป็นขบวนการก็ทำเป็นไม่เห็นก็หิ้วกันไป น่าจะเป็นอย่างนั้นนะขบวนการในการ ทุจริตของประเทศไทย ก็ขนาดเรื่องตัวคนตัวใหญ่ ๆ เขายังบอกว่าแรงงานกัมพูชายังเข้ามาในประเทศไทยได้ จ่าย 8,000 บาทนะคะ อันนี้ตามข่าวเลย แต่อันนี้มันเหรียญเล็กๆอ่ะมันคงไปง่ายกว่าใช่ไหมคะ นี่เหรียญหนึ่งอ่ะ นี่อาจารย์คว้ามาเลยนี่เหรียญ10นี่อย่างนี้เลย เนี่ นะ ยอันนี้ออกมาใหม่ นี่ใหม่อัน เห็ นี้ นไหมครับ เพราะว่ามันหายไปจากระบบ อันนี้ ใช่แล้ว เอา ต้องพิมพ์ เนี่ยปั๊มออกมาใหม่ ต้องปั๊มออกมาใหม่ เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดใหม่นะฮะแทนที่เราจะปั๊มพอปั๊มออกมาอย่างนี้มันก็หายไปอีก อืม ถ้าเราไม่ป้องกัน ครับ